This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เราก็อยู่บ้านกันเนาะแล้วสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าบ้านเนี่ยครับมันมีอุปสรรคในการเรียนภาษาหรือว่าเรียนอะไรก็ตามทีเนี่ยแฝงตัวอยู่มากมายอย่างคาดไม่ถึงนะครับอันแรกเลยมันไม่มีอะไรบังคับให้เราเรียนใช่ไหมมันชิลไปนะครับแล้วความชิลเนี่ยมันเป็นอุปสรรคกับการเรียนเหมือนกันนะครับแล้วก็ distraction อีก distraction เยอะปัจจัยที่จะทำให้เราเสียสมาธิก็มีไม่น้อยเลยนะครับแล้วจะเรียนคนเดียวยังไงให้มันได้เรื่องให้มันได้เนื้อได้หนังนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ถือโอกาสแนะนำอีกหนึ่ง YouTube Channel ที่ผมติดตามอยู่เป็นประจำเลยนะครับชอบคุณครูคนนี้มากเหมือนกันนะเป็นหนุ่มอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบ British accent ด้วยเนี่ยอันนี้คือได้2เด้งเลยนะครับสอนก็สนุก accent ก็เพลินนะครับชื่อช่องคือ Eat Sleep Dream English นะครับชอบชื่อนี้มากครับก็คือใช้ชีวิตกันเป็นภาษาอังกฤษให้แบบหนักๆเอาให้ฝันกันเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ Eat Sleep Dream English ไปกด subscribe กันได้นะครับคลิปนี้ที่ผมไปเจอมาแล้วก็อยากเอามาเล่าต่อนะครับชื่อว่า How to Study at Home 11 Effective Tips เรียนที่บ้านอย่างไรให้ได้ผลสูงสุดครับLet's turn a negative into a positive เรามาเปลี่ยนอะไรลบๆให้กลายเป็นอะไรบวกๆกันเถอะนะครับทั้งหมดนี้เป็นเคล็ดวิชาการเรียนภาษาเองที่บ้านมีทั้งหมด11เคล็ดนะครับผมขอเลือกมาเอาสัก6ข้อนะครับแล้วก็อยากให้ตามไปดูตัวเต็มกันต่อเอาเองเนาะThe first thing we need to do is set the right conditions. So, I want you to think about studying in sustainable amounts, okay? I don't want you to study for 3 hours and get completely shattered and then not be able to study for the rest of the week. No. I want you to study in short, sustainable amounts, okay? อันนี้คือเคล็ดลับแรกเลยนะครับคือ study in sustainable amounts amount ก็คือจำนวนนะครับ sustainable ก็คือยั่งยืนในที่นี้ก็คืออะไรก็ตามที่มันทำได้จริงแล้วก็ทำได้แบบยาวๆไม่ใช่แค่ชั่วคราวแล้วก็หมดพลังแล้วนะครับนั่นก็แปลว่าอย่าหักโหมนั่นเองนะครับทำทีละตอนแล้วก็ทำหลายๆตอนต่อวันแล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันหรือว่าหลายๆครั้งต่อสัปดาห์มันจะได้ทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับและนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนภาษาก็คือเราต้องทำให้ได้เรื่อยๆครับ Now 30 minutes I think is perfect because it helps us to avoid boredom, alright? It helps us to avoid fatigue and it helps us to avoid burnout, okay? Which means that we can't continue to do this thing. สิ่งที่ต้องเลี่ยง3อย่างนะครับ avoid boredom, avoid fatigue แล้วก็ avoid burnout สิ่งที่ต้องเลี่ยงเวลาเรียนเองที่บ้านก็คือต้องเลี่ยงความเบื่อให้ได้เลี่ยงความล้าให้ได้แล้วก็เลี่ยงการเบิร์นเอาท์ครับความเบื่อมันจะทำให้เราไม่อยากแม้แต่จะเริ่มหรือว่าทำให้เราอยากเลิกเพราะว่ามันไม่สนุกมันไม่มีอะไรจูงใจเราเลยนะครับความล้าหรือว่า fatigue F-A-T-I-G-U-E นะครับมันคือต่อให้ใจสู้แต่ร่างกายมันไม่ไหวละสังขารไม่ไหวหัวสมองไม่ไหวมันไม่รับอะไรใหม่ๆเข้าไปแล้วนะครับและการเบิร์นเอาท์นี่มันคือเราอาจจะทำเยอะเกินไปจนไม่ไหวแล้วเลิกดีกว่าหนักเกินไปเพราะว่าเราทำเยอะเกินไปหรือว่าอาจจะเกิดคำถามว่าจะทำไปทำไมวะเนี่ยเลิกดีกว่าอันนี้คือจบกันนะครับจบแบบยาวๆเลยไม่กลับมาอีกแล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นการทยอยเรียนเป็นช่วงสั้นๆอาจจะครั้งละ30นาทีครั้งละ45นาทีแล้วก็พักบ้างไปทำอย่างอื่นบ้างไปหาอะไรกินบ้างลุกขึ้นขยับบริหารร่างกายไปมาบ้างอย่างนี้นะครับแล้วค่อยกลับมาเรียนต่อเป็นช่วงๆแบบนี้อาจจะเช้าตอนหนึ่งเย็นตอนหนึ่งหรือว่าเช้ากลางวันเย็นตอนละสักประมาณ20นาทีอย่างนี้ก็ยังดีแล้วก็ทำแบบนี้ให้ได้เป็นประจำของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะถนัดเป็นประจำแบบทุกวันบางคนอาจจะถนัดเป็นประจำแบบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ได้บางคนอาจจะถนัดเป็นประจำแบบวันเว้นวันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ละคนจะออกแบบนะครับข้อ2ที่สำคัญมากๆคือเรื่องเสียงครับคือบางคนเวลาเรียนเวลาท่องศัพท์ท่องหนังสือต้องมีเสียงแต่บางคนคือห้ามมีเสียงไม่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดที่บ้านมันมีเสียงรบกวนเราทำยังไงดีครับ
Now, number 2 is noise. Let's think about this because this is really important. Some people like to study in complete silence. All right, that's fine. Some of you might not be able to get silence. Okay, maybe you're in a very busy building, lots of flats above you, lots of noise, or a busy neighborhood. So you might need some kind of noise to drown that sound out. คำว่า drown the sound out drown something out คำว่า drown D R O W N drown คือจมน้ำใช่ไหมครับ drown something out drown the sound out ก็แปลว่าไปกลบเสียงครับ to be loud enough to block the sound off ก็คืออย่างน้อยเราให้เสียงที่เราเลือกเองเสียงที่เราโอเคด้วยมันช่วยกลบเสียงที่เป็นเสียงรบกวนไม่ว่าจะเป็นเสียงคนคุยกันที่บ้านหรือว่าจะเป็นเสียงของข้างบ้านกำลังต่อเติมซ่อมแซมอะไรอยู่มีเสียงตอกมีเสียงเลื่อยมีเสียงทุบมีเสียงช่างก่อสร้างคุยกันหรือว่ามีเสียงหมาแมวข้างนอกเห่ารบกวนเราอะไรอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกครับเรื่องเสียงมันต้องแล้วแต่ละคนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าบรรยากาศที่มันจะเวิร์กสำหรับเราที่สุดมันเป็นยังไงอันนี้ย้ำว่าในเรื่องการเรียนนะครับไม่ใช่โดยทั่วไปนะสมมติบางคนปกติเขาอาจจะชอบความเงียบชอบความสงบต้อง peaceful นะครับแต่ถ้าจะเรียนคนเดียวกันเนี่ยอาจจะเรียนแบบเงียบๆไม่ได้ก็เลยนะต้องมีเพลงคลออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเราต้องรู้จักตัวเองนะครับอย่างผมเองเนี่ยเป็นแบบนี้เลยคือปกติผมชอบอยู่เงียบๆแต่ถ้าผมจะตั้งใจทำงานตั้งใจอ่านหนังสือหรือท่องศัพท์ผมต้องมีเสียงประกอบครับไม่งั้นสมองมันฟุ้งซ่านแต่ผมก็จะไม่ชอบเสียงเอะอะนะเช่นคนคุยกันเนี่ยอันนี้ทำงานไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรือฟังเพลงก็ทำงานไม่ได้อีกเพราะว่าผมจะร้องตามในใจนะครับหรือฟังพอดแคสต์ไปกันใหญ่เลยไม่ได้สมาธิแตกกระจายทันทีเพราะว่ามันจะฟังตามคิดตามนะครับเพลงบรรเลงก็เวิร์กเฉพาะบางเพลงนะเช่นถ้าสมมุติเกิดมีเครื่องดนตรีรกๆอย่างเงี้ยไม่ได้แหละถ้าเป็นเครื่องดนตรีแบบชิ้นเดียวแล้วเมโลดี้จางๆบางๆอันนี้โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยดีที่สุดคือเสียงธรรมชาติเสียงน้ำตกเสียงฝนตกเสียงนกร้องเบาๆเสียงลมพัดใบไม้ไหวอะไรอย่างเงี้ยเวิร์กสำหรับผมก็จะไปเสิร์ชใน Spotify ใน Joox นะครับคือเสิร์ชว่า nature เสิร์ชว่า ASMR เสิร์ชว่า work music เสิร์ชว่า white noise ก็ได้เสิร์ชว่า study music อย่างนี้ก็ได้ลองใช้คำที่คิดว่าจะเวิร์กหาเสียงที่เวิร์กสำหรับเราแล้วก็เป็นเสียงที่เราเลือกเองนะครับเรื่องต่อไปก็สำคัญเหมือนกันครับ Now, exercise is really important, guys. I'm not talking about going to the gym or, going for a huge run. I'm not talking about that. Just general movement is really important. You need to move, okay? So perhaps you should set your timer on your phone for 45 minutes and then that will remind you to move. So go upstairs or just walk around the room or maybe do 10 press-ups or whatever it is that you think you should do that, okay? So a little bit of exercise is really important. It helps to reset your brain as well. You kind of get up, maybe go make a cup of tea, come back, and you're refocused, okay? You can start again. อย่างที่บอกนะครับอย่านั่งแช่ยาวๆครับต้องเคลื่อนไหวบ้างอันนี้ใช้คำว่าต้องเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นนอกจากภาษาจะไม่ได้ความรู้จะไม่ได้หลังก็จะปวดด้วยครับแล้วเราก็จะอ้วนขึ้นทุกวันครับเพราะว่าเราไม่ได้ move เลยเพราะฉะนั้นแนะนำอย่างนี้ฮะใครใช้พวก smart watch นะครับอย่างผมใช้มีแบนมันจะมีระบบให้ตั้งได้ครับว่ามันจะคอยสั่นเตือนทุกๆ1ชั่วโมงให้เรารู้ตัวว่านั่งนิ่งๆมานานเกินไปแล้วนะให้ลุกเดินได้แล้วหรือว่าอย่างน้อยลุกยืนก็ยังดีนะครับคือทำงานอยู่บ้านเนี่ยมันมีความชิลอย่างที่บอกมันมีบรรยากาศของความสบายเยอะเกินไปเหมือนกันนะเราก็เลยต้องพยายามกระตุ้นให้ตัวเองลุกเดินครับต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆอันนี้สำคัญแล้วก็ต้องระวังกันจริงๆนะครับ And this is about productivity. So, what I want you to do is use your washing machine or your dishwasher as a timer for your studies. So let's say it's a washing machine. Put your dirty clothes into the washing machine. Press start for a cycle. Maybe it's a 60-minute cycle or a 90-minute cycle. Press start and then you start studying. All right? And you study for the entire time that it takes for that washing machine to run. And when it beeps at the end, beep, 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 or whatever the sound is, that's when you finished your study session. And at the end of it, you've studied for an hour and a half, and you've got clean clothes. นี่ได้ยินคนแนะนำเยอะนะครับก็คือสมมุติเราซักผ้า1ชั่วโมงใช่ไหมเราก็เอาผ้าไปใส่กดสตาร์ทปุ๊บแล้วก็มานั่งท่องศัพท์แล้วพอมันครบ1ชั่วโมงปั๊บมันก็จะ
ส่งสัญญาณบอกเราว่าพาเสร็จแล้วจ้านั่นก็ถือว่าเป็นการครบรอบ1 period ที่เราจะนั่งสตัดดี้เหมือนกันแล้วก็ถือโอกาสเนี้ยครับลุกขึ้นเดินไปเอาผ้าออกจากเครื่องไปใส่เครื่องอบหรือว่าออกไปตากตรงเนี้ยก็จะเป็นการลุกขึ้นเหยียดแข้งเหยียดขาพอดีเลยนะครับตอนเอาผ้าไปตากก็ได้ออกกำลังกายนิดนึงแล้วก็ได้ออกไปโดนแดดโดนลมด้วยนะครับสังเคราะห์แสงนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะเฉานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำเลยนะครับจากที่ปกติอาจจะซักผ้าแบบอาทิตย์ละครั้งอาจจะซักบ่อยขึ้นก็ได้นะเช่นอาจจะวันเว้นวันไปเลยอาจจะโหลดเล็กหน่อยแต่ว่าซักถี่ขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้เราได้โอกาสในการทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยที่บ้านนะฮะอีกอันนึงที่ผมว่าเวิร์กมากก็คืออันนี้เขาไม่ได้พูดไว้นะครับแต่ผมคิดเองนะก็คือพอดีผมชอบดูวิดีโอคนทำขนมครับเพราะฉะนั้นใครชอบทำขนมอบ if you love baking อบขนมไปด้วยเรียนภาษาไปด้วยก็อาจจะเวิร์กเหมือนกันนะอาจจะเริ่มจากการนวดแป้งหรืออะไรไปช่วงเวลาที่เราพักให้แป้งมันขึ้นหรือว่าช่วงที่ขนมอยู่ในเตานะครับหรืออาหารก็ได้นะทำเนื้ออบทำพิซซ่าทำลาซานญ่าอะไรก็ตามที่มันต้องใช้เวลาในการคุกอยู่ในเตาเนี่ยเราขโมยเวลาตรงนั้นเนี่ยมานั่งท่องศัพท์ได้พอเรียนภาษาเสร็จปุ๊บขนมเสร็จพอดีอาหารเสร็จพอดีก็กินต่อได้เลยอร่อยด้วยได้ความรู้ด้วย 2 in 1 นะครับ Now it's really important to not learn passively but to learn actively and that means taking notes guys so if you're watching a video like this one for example don't just sit there slumped and just be like oh yeah whatever like on your phone or whatever be active okay so I want you to be writing notes taking notes summarizing the most important information that you hear maybe you've got a vocabulary journal writing down the important vocabulary in that journal so you are active as you are studying not just sitting there passively learning because frankly I don't think you'll take as much in ส่วนเรื่องนี้เราก็คุยกันบ่อยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจดโน้ตเขาใช้คำว่าอย่าเรียนแบบ passive ก็คือนั่งแล้วรับทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรเลยคือนั่งเฉยๆจริงๆแต่ให้เรียนแบบ active ด้วยนะครับนั่นก็คือระหว่างเรียนระหว่างฟังระหว่างดู take action บางอย่างด้วยดีที่สุดก็คือการจดโน้ตแล้วก็ไม่ใช่จดทุกคำต้อง summarize นะครับ summarize ก็คือสรุปความย่อความเอาเฉพาะไฮไลท์เอาเฉพาะข้อความสำคัญจดลงสมุดของเรานะครับหรือว่าอาจจะทำ vocabulary journal ก็คือบันทึกหรือสมุดโน้ตที่เอาไว้เก็บศัพท์โดยเฉพาะเก็บแยกไปเลย1 เล่มอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียนแบบ actively ไม่ใช่ passively ครับใครอยากจะได้เรื่องเทคนิคการจดศัพท์แบบเต็มๆนะครับลองย้อนกลับไปฟังตอนที่240จดศัพท์อย่างไรให้ทั้งได้ผลและได้เพลินเพื่อเลิร์นพร้อม have fun ไปฟังกันดูนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเรื่องนี้เราก็ย้ำกันบ่อยเช่นเดียวกันฮะ The best evidence that you've learned something is that you can teach someone else that information so for example if you learn 10 new phrasal verbs on a video if you can then go and teach that to someone else then you truly have learnt it right you've understood it you've processed it you've understood it and you can pass it on เมื่อเราตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วเราเรียนรู้เราประมวลผลนะครับเราทำให้มันกลายเป็นภาษาของเราเองได้แล้วเราส่งต่อได้ you've understood it you've processed it and you can pass it on pass on ก็คือส่งต่อนะครับเมื่อเกิดการรับเข้ามาประมวลผลแล้วส่งต่อนั่นแหละครับจะเกิดการเรียนรู้ที่ดีมากๆนะครับดีกว่าการนั่งท่องจำเฉยๆเพราะว่านั่นคือเราได้ทดสอบแล้วว่าสิ่งที่เรารับมาเราส่งต่อได้เราเอาไปใช้ได้ก็คือเราสอนคนอื่นต่อได้เราอธิบายให้คนอื่นรู้เรื่องต่อไปได้นะครับย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดนี้ผมเอามาจากคลิปชื่อ How to Study at Home 11 Effective Tips จากช่อง Eat Sleep Dream English บน YouTube นะครับผมเอามา6ข้อจากทั้งหมด11ข้อครับเอาชื่อช่องหรือว่าชื่อคลิปไปเสิร์ชแล้วก็ไปฟังไปดูกันเต็มๆต่อไปนะครับโอเคเมื่อวานผมขอความเห็นไปครับว่าถ้าคำนี้ดีพอดแคสต์จะทำอะไรประมาณว่าอันนี้คือยังไม่ได้คิดชื่อนะครับแบบ
คำนี้ดี classroom นะฮะเป็นการชวนมาเรียนภาษาอังกฤษกันแบบจริงจังเลยเนี่ยจะอยากมาเรียนกันหรือเปล่าจริงจังในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเครียดนะครับก็เรียนกันสนุกแบบคำนี้ดีนี่แหละแต่ว่าเราเอาจริงครับเรียนกันจริงๆภาษาอังกฤษเราต้องดีขึ้นจริงๆต้องเอาภาษาไปใช้กันได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วปรากฏว่าคอมเมนต์ทวิตมากันแบบท่วมท้นมากขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนนะครับส่วนใหญ่เท่าที่ดูนะเสียงจะเทไปทาง2 อย่างนี้ครับคือ1เป็นภาษาอังกฤษแบบเอาไปใช้ได้จริงอันนี้ส่วนใหญ่ไปทาง conversation นะครับคือให้สอนพูดสอนออกเสียงไปเลยแล้วก็2คือ beginner level ไปเลยครับมาเริ่มกันแบบพื้นแล้วก็แน่นๆไปด้วยกันเริ่มจากง่ายๆกันก่อนอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับซึ่งโอเคได้เลยน่าสนุกมากเดี๋ยวทำกันบ้านให้ใครมีไอเดียอยากให้เราทำคลาสสอนภาษาอังกฤษแบบไหนอีกเสนอมาได้เลยนะครับอีกไอเดียหนึ่งที่ผมนึกได้นะจากสิ่งที่ได้เจอจริงๆแล้วผมว่าน่าสนใจก็คือตรวจการบ้านครับคือแบบไหนใครมีการบ้านให้ช่วยทำเดี๋ยวเราช่วยนะครับคือผมเคยเจอบ่อยนะคือมาหลังไมค์เรื่อยๆเลยแบบว่าสมมติกำลังเขียนบทพูดเพื่อเอาไปพรีเซนต์งานกำลังเขียนบทให้ตัวเองเพื่อไปตอบคำถามสัมภาษณ์งานกำลังจะต้องไปคุยกับเพื่อนฝรั่งเรื่องนี้นะครับแล้วก็เอาที่เขียนไว้เนี่ยมาให้ผมช่วยตรวจการบ้านให้ครับว่าเขียนแบบนี้เพื่อเอาไปพูดแบบนี้นี่มันดีไหมมันถูกหรือยังนะครับอันนี้มันสนุกนะสนุกเลยผมชอบเลยนะครับเพราะว่ามันคือการเอาภาษาอังกฤษเนี่ยไปใช้งานจริงๆนะครับแต่บางคนที่แบบว่าพี่เขียนสคริปต์ให้หน่อยเอาทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบอะไรแบบนี้นี่ไม่ไหวนะครับเอาเป็นว่าลองเขียนมาเองก่อนร่างดราฟต์แรกมาก่อนแล้วก็มาช่วยกันเวิร์กต่อนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยแก้ให้เกลาให้สละสลวยขึ้นถูกต้องขึ้นอันนี้ยินดีนะครับมาครับพี่หมีหนวดตรวจการบ้านครับใครมีการบ้านให้ช่วยดูเดี๋ยวเรามาลุยกันเร็วๆนี้รอติดตามนะครับที่นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นใครฟังคำนี้ดีแบบยังไม่เคยกด subscribe หรือว่า follow เลยผมฝากกด sub กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากเรานะครับสรุปอีกรอบนึงครับสำหรับเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองที่บ้านนะครับในช่วงเวลาที่เราต้องอยู่บ้านกันเยอะเป็นพิเศษแบบนี้รวมถึงศัพท์สำนวนที่น่าสนใจบางคำด้วยนะครับข้อที่1ครับ sustainable study sessions การออกแบบช่วงเวลาเรียนในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ทำได้จริงไปยาวๆครับนั่นก็คือต้องไม่นานเกินไปไม่สั้นเกินไปมีเบรกบ้างแล้วทำแบบนี้แบบสม่ำเสมอนะครับ sustainable study sessions อันที่2คือ noise and ambience management ดูแลเรื่องเสียงเรื่องบรรยากาศในการนั่งเรียนของเราให้เหมาะสมกับความชอบของเราความถนัดของเราใครชอบเสียงแบบไหนใครชอบบรรยากาศแบบไหนใครชอบ lighting แบบไหนออกแบบให้เหมาะครับ noise and ambience management ข้อ3คือ set time to get up and move around อย่าลืมว่าเราต้องตั้งเวลาเลยครับมีการเตือนให้เราได้ลุกแล้วก็เดินไปเดินมาด้วย set time to get up and move around ข้อ4คือ use other activities as a timer a timer ก็คือนาฬิกาจับเวลานะครับแทนที่จะใช้นาฬิกาจริงๆเนี่ยให้ใช้ activity บางอย่างเช่นการซักผ้าซึ่งมันมีรอบของมันหรือว่าการอบขนมอะไรอย่างนี้เป็นต้น use other activities as a timer ต่อมาคือ take notes อย่าลืมว่าเรามีแนวโน้มจะจำได้ดีขึ้นถ้าเราเรียนไปด้วยฟังไปด้วยดูไปด้วยและเขียนไปด้วยจดโน้ตไปด้วยและพยายาม summarize หรือว่าสรุปความไปด้วยทำ list คำศัพท์แยกไปอะไรแบบนี้นะครับ take notes learn actively not passively ข้อต่อมาคือ teach someone สอนใครก็ได้ครับสอนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะสอนคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเดียวกันหรือว่าวิดีโอคอลกับคนอื่นก็ได้หรือว่าเขียนโพสต์บน Facebook หรือว่าเขียนทวีตบน Twitter ถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้ออกไปสู่คนอื่นด้วย teach someone สิ่งที่ต้องเลี่ยง3อย่างเวลาเราเรียนหรือว่าทำงานที่บ้านนะครับ avoid boredom avoid fatigue and avoid burnout ความเบื่อครับความล้าและก็การเบิร์นเอาท์ต้องเลี่ยงให้ได้นะครับ drown out คำนี้ก็คือการใช้เสียงที่เราเลือกเองที่เหมาะสมกับนิสัยการเรียนของเรามากลบเสียงรบกวนจากภายนอกครับ drown out และสุดท้าย pass it on pass something on ก็คือส่งต่ออะไรสักอย่างให้กับใครบางคนนะครับ pass it on และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรก
มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 2,990 คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับติดตามรายการของเราได้ทางทุกช่องทางเหมือนเดิมครับทั้งที่ thestandard.co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็น Spotify, Joox หรือว่า YouTube ครับผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears